โจมตีและจะแก้แค้นที่บอกว่าทุกชีวิตที่สูญเสียไปรวมไปถึงโรงเรียนประถมหญิงล้วนที่มีผู้เสียชีวิตรวมกันประมาณ170 คนและมีข้อมูลข่าวกรองที่เชื่อถือได้มากขึ้นเรื่อยๆว่าสหรัฐน่าจะเป็นผู้ที่โจมตีและอาจจะเป็นการไปเชื่อข้อมูลที่ค่อนข้างเก่าแล้วว่าจุดนี้เนี่ยเข้าใจไปว่าเป็นฐานทางทหารของอิหร่านแต่แท้ที่จริงในปัจจุบันเป็นโรงเรียนก็เลยทำให้เด็กๆอายุอย่างน้อยที่เป็นผู้บริสุทธิ์สูญเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ช่วงท้ายครับทางด้านของโมตบาก็ย้ำว่าหลังจากนี้ถ้าสงครามจบลงนะครับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจะรักษาพยาบาลฟรีและบรรดาทรัพย์สินต่างๆอาคารบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากสงครามก็จะมีตัวของเม็ดเงินเข้าไปชดเชยต่อไปแล้วเม็ดเงินจะมาจากไหนโมตบาก็บอกแบบนี้ครับว่าไม่ว่ากรณีใดเราจะเรียกค่าชดเชยจากศัตรูหากพวกเขาปฏิเสธเราจะยึดทรัพย์สินของพวกเขาตามที่เราเห็นสมควรและหากเป็นไปไม่ได้เราจะทำลายทรัพย์สินของพวกเขาในจำนวนที่เท่ากันนี่คือการส่งสารครั้งแรกลองไปดูปฏิกิริยาครับจากศัตรูของอิหร่านนั่นคืออิสราเอลและสหรัฐอเมริกานายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลตั้งแต่เปิดฉากสงครามมาแทบไม่ปรากฏตัวนะครับก่อนหน้านี้มีการลงพื้นที่ครับแล้วก็ล่าสุดมีการแถลงข่าวครั้งแรกปรากฏว่าในการแถลงข่าวเนี่ยเนทันยาฮูเองด้านหนึ่งก็ยอมรับว่ายังไม่สามารถโค่นล้มระบอบการปกครองของอิหร่านได้แต่ก็มีการเย้ยไปยังโมตบาผู้นำคนใหม่บอกว่าโมตบานั้นไม่ใช่อะไรหรอกก็เป็นแค่หุ่นเชิดของ IRGC และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถปรากฏตัวต่อสาธารณชนได้แล้วก็บอกอีกครับว่าอิสราเอลคงไม่สามารถทำประกันชีวิตให้กับโมตบาได้เมื่อมีการถามถึงความเป็นไปได้ที่อิสราเอลเนี่ยจะสังหารไล่ล่าโมตบาก็เลยบอกว่าคงไม่สามารถทำประกันชีวิตให้ได้และคงไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลอะไรใดๆได้ทั้งนั้นว่าอิสราเอลกำลังคิดและกำลังวางแผนที่จะทำอะไรต่อไปมาดูประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับโพสต์ผ่านโซเชียลครับเกี่ยวกับกรณีของราคาน้ำมันเมื่อวานนี้ผมวิเคราะห์ไปนะครับที่อิหร่านออกมาขู่ที่จะสร้างความปั่นป่วนทำลายเศรษฐกิจโลกขู่ว่าอาจจะได้เห็นราคาน้ำมันสูงกว่า$200ต่อบาร์เรลปรากฏว่าทรัมป์บอกราคาน้ำมันที่สูงขึ้นยิ่งทำให้สหรัฐรวยขึ้นในฐานะที่สหรัฐอเมริกานั้นเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลกดังนั้นเมื่อราคาน้ำมันสูงขึ้นเราจึงได้กำไรมหาศาลทีนี้พูดถึงโมตบาแล้วนอกจากแถลงการแรกที่ออกมายังมีความเคลื่อนไหวในโซเชียลครับปรากฏว่าเดินตามรอยผู้ที่เป็นบิดาเลยครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะถูกสังหารอายาตอลลอฮ์ อาลี คาเมเนอีนั้นมีบัญชีอย่างเป็นทางการใน X หรือ Twitter เดิมนะครับแล้วไม่ได้มีแค่บัญชีเดียวเขาจะแยกบัญชีตามการโพสต์แต่ละภาษาด้วยปรากฏว่าพอโมตบาขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดได้ไม่กี่วันเปิดตัวบัญชีใน X โอ้โหพร้อมกันทีเดียวเพียบอย่างน้อยๆนี่6-7 ภาษาท่านผู้ชมครับและมีรายงานข่าวบอกว่าบางคนไปเห็นบัญชีที่เป็นภาษาฟาร์ซีที่เป็นภาษาอิหร่านเนี่ยนะครับมีตัวติ๊กถูกด้วยเหมือนกับสมัครบัญชีแบบพรีเมียมของ X ท่านผู้ชมแล้วก็เลยมีคำถามว่าบริษัท X เนี่ยเป็นของอเมริกาไม่ใช่เหรอเป็นของอีลอนมัสก์ทำไมถึงให้อิหร่านเนี่ยมาเป็นเหมือนผู้ใช้แถมยังเป็นลูกค้าพรีเมียมได้ด้วยเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นบัญชีเปิดใหม่ครับไม่ใช่บัญชีเดิมแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตำแหน่งว่าเป็นโมตบาผู้นำสูงสุดแต่เป็นบัญชีที่เพิ่งจะสมัครใหม่เลยในเดือนนี้เดือนมีนาคม2569แล้วพอไปตรวจสอบพิกัดนะท่านผู้ชมครับปรากฏระบุพิกัดว่าไม่ได้อยู่ในอิหร่านครับแต่บอกว่าพิกัดอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ซึ่งอาจจะเป็นระบบ VPN ที่มุดแล้วก็ไปใช้พิกัดของเนเธอร์แลนด์หลอกนะว่าไม่ใช่อิหร่านแต่เป็นที่นี่บอกมีการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้มา1 ครั้งแต่ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนจากอะไรมาเป็นอะไรนะแต่ปัจจุบันก็คือใช้ชื่อโมตบา คาเมเนอีแล้วก็มีการเอาแถลงการเมื่อสักครู่แหละที่ผมเอาไฮไลท์มาให้ดูเอาไปแปลครับท่านผู้ชมแล้วก็โพสต์แบบรัวๆเลยหลาย10โพสต์ท่านผู้ชมครับเอามาเป็นภาษาต่างๆอย่างที่ผมบอกว่าแยกออกมาแต่ละบัญชีแต่ละภาษาไล่ตั้งแต่ภาษาฟาร์ซีนะครับภาษาอิหร่านภาษาอาหรับิกภาษาอังกฤษภาษาสเปนภาษาฝรั่งเศสไปจนถึงบัญชีภาษาญี่ปุ่นก็ยังมีเลยนะครับและถ้าไปดูที่ติดตามเนี่ยนอกจากติดตามบัญชีอื่นๆที่เป็นภาษาต่างๆแล้วยังติดตาม X ของบิดาผู้ล่วงลับด้วยอย่างที่ผมบอกว่ามันมีคำถามครับท่านผู้ชมว่าการที่ผู้นำสูงสุดของอิหร่านที่กำลังทำสงครามกับสหรัฐทำไมถึงมีบัญชีในแพลตฟอร์มซึ่งเป็นของบริษัทอเมริกันได้ก็มีการตั้งคำถามโดยคนนี้เหมือนกันเธอนั้นเป็นผอของ Tech Transparency Project นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรที่เหมือนตรวจสอบความโปร่งใสของโลกดิจิทัลเธอนั้นออกมาบอกแบบนี้ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังทำเงินกำลังหากำไรจากการสมัครสมาชิกแบบพรีเมียมให้กับหน่วยงานที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรหลายแห่งแล้วก็เชื่อมโยงกับการก่อการร้ายแถมยังละเมิดกฎหมายคว่ำบาตรของสหรัฐอย่างชัดเจนรวมถึงกรณีล่าสุดกับการเปิดตัวบัญชี X ของโมตบา คาเมเนอีนะครับแต่ท่านผู้ชมครับต่อให้จะมีแถลงการแรกออกมาต่อให้จะมีการเปิดตัวบัญชีในโซเชียลแต่ตราบใดที่โมตบายังคงไม่ปรากฏตัวให้เห็นแบบจะยังไงโลกก็ไม่คลายข้อสงสัยนะครับว่าสรุปแล้วปัจจุบันนั้นโมตบาเป็นตายร้ายดีอย่างไรและบาดเจ็บถึงขั้นไหนเพราะว่ารายงานข่าวก็มีออกมาหลากหลายกระแสบางรายงานก็บอกว่าบาดเจ็บเล็กน้อยมีกระดูกแตกมีใบหน้าฟกช้ำแต่บางรายงานก็ถึงขั้นบอกว่าบาดเจ็บหนักอยู่ใน ICU
half a century. Having spent more than 36 years in the military, I could not be prouder of America's sons and daughters in uniform who are answering the call. More than 50,000 troops, 200 fighters, 2 aircraft carriers, and bombers from the United States are participating in this operation, and more capabilities on the way. These forces bring a massive amount of firepower, representing the largest buildup by the U.S. in the Middle East in a generation. In the opening hours of Operation Epic Fury, U.S. Central Command forces, together with Israel, delivered overwhelming and unprecedented strikes into Iran. Many of you may remember the shock and awe strikes of 2003. The first 24 hours of this operation were nearly double the scale, and we continue with 24/7 strikes into Iran from seabed to space and cyberspace. Now, we're less than 100 hours into this operation, and we've already struck nearly 2,000 targets with more than 2,000 munitions. We have severely degraded Iran's air defenses and destroyed hundreds of Iran's ballistic missiles, launchers, and drones. And in simple terms, we're focused on shooting all the things that can shoot at us. Our B-2 bombers and B-1 bombers have executed uncontested surgical strikes against multiple missile facilities deep inside Iran. And then just last night, a B-52 bomber force struck ballistic missile and command and control posts. We are also sinking the Iranian Navy, the entire Navy. Thus far, we've destroyed 17 Iranian ships, including the most operational Iranian submarine that now has a hole in its side. For decades, the Iranian regime has harassed international shipping. Today, there's not a single Iranian ship underway in the Arabian Gulf, Strait of Hormuz, or Gulf of Oman, and we will not stop. We will continue to conduct dynamic targeting operations. We're hunting Iran's last remaining mobile ballistic missile launchers to eliminate what I would characterize as their lingering launch capability. Now, in retaliation, the Iranian regime has launched over 500 ballistic missiles and over 2,000 drones. To be clear, Iran is indiscriminately targeting civilians as they launch these missiles and drones. You've seen it on TV. The evidence is crystal clear and overwhelming. Having said this, we are seeing Iran's ability to hit us and our partners is declining, while our combat power, on the other hand, is building. And my overall operational assessment is that we are ahead of our game plan. Along the way, every single branch of our military is achieving unprecedented success. I'll talk about just a few of them. Our naval forces have deployed multiple waves of cruise missiles, obliterating Iranian command and control and air defense capabilities. From 2 aircraft carrier strike groups, we're squeezing Iran from the sea and have them back into their own ports. U.S. air forces are doing what they do best, executing a high volume of airstrikes right into Iran. Operationally, the 2 most powerful air forces in the world, the U.S. and Israel, are dominating the skies of the world's largest state sponsor of terror. Our U.S. Army soldiers are defending ourselves and our partners, and in historic first, the U.S. Army fired long-range precision strike missiles called PrSMs in combat, providing an unrivaled deep strike capability. Also, for the first time, U.S. Central Command's drone task force called Task Force Scorpion Strike launched countless patterns, achieving massive effects. At that point, these drones were originally Iranian design. We came back to America, made better, and fired right back at Iran. I just could not be prouder of our enemy uniform, leveraging innovation to create the enemy. There is no adversary to return, no mission too difficult. The great soldiers, sailors, airmen, Marines, Guardians, Coast Guardsmen, and they have the most powerful military the world has ever seen. Our military objectives are crystal clear.
It was a very quiet morning. We got to the shop for Shabbat. Everything was quiet, and then it was sirens. We ran to the bomb shelter. It was a couple of missiles that we heard the noises, and then suddenly it was like a big boom that we felt that it was very close. We felt inside the bomb shelter the noise, and we go outside and we see the damage that it was here. It's a very quiet neighborhood. There's an elementary school down the street there, so very close. So we are very worried about it. But we are strong, and we know that this war is the most important war in this decade. That the devil and the evil is going out of the region, and we are going to live in shalom and peace here. הוצאנו מכאן בין 3 ל4 נפגעי חרדה, נפגעים קל, יש כאן זירת הרס, ואנחנו כרגע סורקים ביחד עם פיקוד העורף את הבניינים, במטרה לוודא שאין נפגעים בתוך הדירות.
「
Following air procedures, harpoon. Master 3, tube 2 primary, no backup. Right procedures, harpoon, test 3, tube 2 primary, no backup, Mike. That's it. Done. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tube broach. Booster ignition. Well, booster separation. Normal launch, tube 2. Transition to cruise. Weapon is away. Booster flash.